มันเป็นเรื่องที่แฟนคลับไม่เคยรู้ทำไมคู่เราถึงแบบหายไปไหนว่าเงียบจังเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าพวกเราแบบเป็นเพื่อนกันก็ยังไม่เชิงใช่ครับเป็นพาร์ทเนอร์ยังก็ยังไม่ใช่แต่ในวันที่มันสนิทกันมากขึ้นมากๆแล้วมันก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงแต่ผมคิดว่าคนดูน่าจะรู้สึกได้ปอนภูวินก่อนเข้ารายการพี่พูดคำหนึ่งจำได้ไหมว่ามันอาจจะมีบางเหตุผลที่แบบว่าทำให้เราไม่ได้เจอกันรอบแรกแล้วมาสัมภาษณ์ในวันนี้พี่ว่านี่คือเหตุผลเว้ยเพราะว่าเราเจอกันวันนั้นน่ะรูปนี้ยังไม่เกิดขึ้นใช่ถ้าเจอวันนั้นเราจะไม่มีรูปนี้ใช่ครับใช่จนวันเนี้ยที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยพอเราเมื่อกี้เห็นแล้วก็ทำให้นึกถึงบรรยากาศทุกอย่างตอนนั้นได้หมดเลยแล้วรู้สึกว่าเราอยากจะขอบคุณมากๆจริงๆเพราะว่าเวลาขอบคุณนะเขาต้องขอบคุณกันครับไม่ได้ขอบคุณอ๋อเหรอโอ้ยครับผมแล้วผมก็บอกก่อนว่าฟึงรู้ใช่ไหมว่าทุกอย่างของเราเนี่ยมันเพิ่งเริ่มจำได้สวัสดีครับผมโจปารันเซียนผิดตรงครับนี่คือ Dear Myself ครับ Deep Talk อบอุ่นหัวใจที่เชิญผู้คนหลากหลายมาเล่าเรื่องราวในชีวิตผ่านรูปฉายครับรายการนี้เป็นรายการใน YouTube Prao Magazine แล้วก็ในพอดแคสต์ของ Prao ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแขกรับเชิญในวันนี้ผมเชื่อว่าเป็นแขกรับเชิญที่หลายคนรอคอยฮะแล้วก็ผมคงใช้คำว่า finally ครับเพราะว่าเขาผิดนัดผมมาครั้งหนึ่งแบบไม่ตั้งใจ แต่วันนี้เขาอยู่ที่นี่แล้วครับสวัสดีปอนภูวินสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับตื่นเต้นมากใช่เพราะว่าผมยังไม่เคยได้เจอพี่แต่ครั้งนี้ได้เจอแล้วผมได้เจอแล้วคุณเคยเจอมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็ตั้งแต่ความจริงเราต้องเจอกันก่อนหน้านี้แล้วก็เกิดอุบัติเหตุทางสุขภาพใช่ไหมภูวินผมแอบไปเข้าโรงพยาบาลมาครับผมตอนนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับภูมิแพ้นิดหน่อยก็เลยก็ไม่นิดหรอกแต่ว่าวันนี้ได้มาแล้วสักทีครับผมก็เลยดีเลย์มาแล้วก็ต้องบอกว่าหลังจากวันนั้นแฟนคลับคุณ2คนเขียนแฮชแท็กถึงผมตลอดเวลาจริงๆนะได้โปรดทั้งอินเตอร์แฟนทั้งแฟนในประเทศไทยว่าจะมีไหมหรือมันหมดแล้วนะแต่ว่าก็แมทคิวกันได้แล้วได้กันสักทีแล้ววันนี้เราเจอรายการที่ชื่อว่า Dear Myself ครับผมให้ทุกคนถืออัลบั้มโชว์กล้องให้ผมหน่อยนี่ครับผมบอกเลยว่าตื่นเต้นมากคือพวกเราทำงานด้วยกันมานานปกติถ้าเกิดพูดถึงเรื่อง Deep Talk เนี่ยก็มีคุยกันบ้างแต่ว่าจะเป็นคุยกันเองใช่นี่จะเป็นครั้งแรกที่คุยกันและให้ทุกคนได้รู้ใช่และที่สำคัญนะผมตื่นเต้นมากเพราะว่าผมไม่รู้ว่าเขาหยิบรูปอะไรมาของอีกฝ่ายครับผมก็อยากรู้เหมือนกันผมว่าน่าตื่นเต้นทั้งคู่เพราะว่าผมมีโอกาสเห็นรูปของคุณ2คนแล้วบอกว่าเหมาะแล้วที่ต้องมาอยู่ด้วยกันจริงเหรอครับผมแล้วเพราะฉะนั้นเราไปดูรูปแรกเลยไหมครับบอลภูวินครับได้ครับถ้าหัวข้อที่ผมส่งมาให้ทั้ง2คนคุณจะเห็นว่ามันเป็นรูปถ่ายที่เล่าเรื่องราวของการเดินทาง5ปีที่มีความหมายเนาะเพราะคุณพบเจอกันประมาณปลายปี20ใช่ครับก่อนเริ่มงานใช่ไหมเป๊ะแล้วเนี่ยก่อนเริ่มงานจริงในปี21ครับผมเพราะฉะนั้นเราจะมีย้อนเวลากันเล็กน้อยได้เลยครับคืออัลบั้มให้กับคุณปอนก่อนรูปแรกได้เลยครับรูปแรกที่พี่โจส่งหัวข้อไปให้ปอนกับภูวินครับก็คือว่ารูปแรกของปอนภูวินที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือของแต่ละคนฮะได้ครับผมต้องเกริ่นก่อนขออนุญาตเกริ่นก่อนเขินนะตื่นเต้นคือต้องบอกก่อนเลยว่าผมไม่เคยลบรูปโทรศัพท์เลยคือเราจะเลือกซื้อโทรศัพท์ที่มีกิ๊กเยอะที่สุดเพราะว่าผมรู้สึกว่าทุกรูปอะไรเงี้ยมันมีความหมายไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาชีวิตของผมหรือการทำงานทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยไม่ลบเลยใช่ครับก็เป็นเซฟมาของตื่นเต้นของปอนเป็นรูปของปอนเป็นรูปใช่ของผมเป็นรูปนี่ครับของผมเป็นรูปนี้นี่รูปนี้จำได้ปะใช่อันนี้จะเป็นรูปที่ถ่ายไพลอตเรื่องปลาบนฟ้าอันนี้มันจะเป็นรูปจุดเริ่มต้นแล้วกันผมเลยตั้งชื่อเป็นชื่อจุดเริ่มต้นเพราะว่าคือเราเจอกันในซีรีส์เรื่องปลาบนฟ้าแต่ว่าเรายังไม่เคยมีโอกาสได้ถ่ายรูปคู่กันใช่อย่างที่เคยแฟนๆหรือคนอื่นอาจจะรู้บ้างว่าเราถูกจับมาทำงานเลยยังไม่เคยจับกันมาก่อนใช่ครับแล้วตอนนั้นมันชนช่วงโควิดด้วยถ้าปลายปี20ที่เริ่มได้เจอกันครั้งแรกคือถ้าคนจำได้คือโควิดเวฟ1ที่แปลว่าแบบไม่มีใครสามารถออกจากบ้านหลัง4 ทุ่มได้มันมีล็อกดาวน์ครับผมซึ่งผมจำได้ว่ามันจะเป็นช่วง work from home เราไม่เคยมีโอกาสได้ไปแฮงเอาท์ไปถ่ายรูปด้วยกันหรืออะไรเลยจำได้ว่าคือไปถ่ายครั้งแรกก็คือรูปฟิตติ้งครับผมใช่แต่รูปฟิตติ้งทุกอย่างมันเร็วมากไงเราก็เลยไม่ได้มีอยู่ในมือถืออะไรเงี้ยแต่ว่าวันที่เราไปถ่ายผลงานเรื่องปลาบนฟ้าเนี่ยมันเป็นช่วงที่ผม
มันเป็นครั้งแรกในชีวิตผมไงผมได้เล่นซีรีส์ ใช่ ใช่ผมไปถ่ายจาก Playback ถ่ายทั้งรูปถ่ายทั้งวิดีโอก็เลยไปนั่งหาดูเลยว่ารูปแรกในเครื่องก็คือออกมาเป็นรูปนี้ ว้าว ใช่ครับใช่ซึ่งแฟนๆทุกคนน่าจะเคยเห็นรวมถึงคุณด้วยคุณน่าจะจำได้ใช่ เป็นซีนที่เพิ่มขึ้นมาอีกทีหนึ่งเป็นซีนอิมพอไวส์อัน ซี นี้ นอิมพอไวส์อันนี้ครับ ใช่ ใช่ ยังจำความรู้สึกแรกๆที่แบบเราเจอกันทั้งที่เราไม่รู้จักกันต้องมาเล่นซีรีส์แบบใช้ได้เลยนะด้วยกัน เข้าใจ ใช่โอ้ยผมว่ามันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่สำหรับผมมากเพราะว่าอย่างภูวินอาจจะเคยผ่านประสบการณ์การแสดงมาบ้างการ acting มาบ้างนะแต่ผมอะไม่เคยเลยใช่คือต้องยอมรับว่าไอ้วันที่ไปถ่ายไพลอตอะโอ้ตื่นเต้นมากๆเพราะว่ามันคือการที่เราเจอกล้องครั้งแรกแบบจริงจังทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความแบบเกรงไปหมดใช่จำได้ว่าซีนเนี้ยก็เป็นหนึ่งในซีนที่เกิดขึ้นหลังจาก4 ทุ่มหลังจากที่เราถ่ายเสร็จแล้วเขาขอเพิ่มใช่ก็เป็นเรื่องราวดีๆเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วกันครับ ซึ่งเหมาะมากกับการเป็นรูปแรกในวันนี้เพราะว่าปอนเขียนแคปชั่นว่าจุดเริ่มต้น ใช่ครับใช่ เพราะฉะนั้นเราไปดูอีกจุดเริ่มต้น ครับผม ภูวินครับ ได้ครับ รูปแรกที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือของภูวินมันเป็นรูปเหรอฮะหรือมันเป็นอะไรฮะ ไม่ใช่รูปด้วยซ้ำครับผมเป็นคลิปวิดีโอครับซึ่งอันนี้ผมว่าแฟนๆอาจจะเคยได้เห็นกันบ้าง ก็คือเป็นอันนี้ครับผม นี่ เป็นคลิปวิดีโอ ที่ผมจำได้เคยเห็นอยู่ ถ่ายโดยพี่จันเฮ พี่จันเฮใช่ ซึ่งเรามาย้อนดูคลิปวิดีโอนี้พร้อมกันอีกครั้งหนึ่งครับให้คุณส ได้ อง ครับ คนดูครับ ได้ครับ ให้คุณดู โอ้โห คือทำตัวไม่ถูกอะ ทำตัวไม่ถูก จำได้ว่าเป็นแบบครั้งแรกที่แบบเหมือนถ่ายด้วยกัน มัน ทำ ถ่าย งานด้วยกัน ด้วยกัน ที่มันไม่ใช่แบบ ใช่ ในซีรีส์แล้วมันแบบมันไม่รู้จะทำอะไรมัน ใช่ ทำไม่ถูก ในชีวิตจริง ผมเห็นคนสองคนที่ดูประดักประเดิกอะ ครับ ครับ ครับผม ภูวิน คำนั้นเลยค เขี รั ย บ นแคปชั่นว่า ปอนภูวินเวอร์ชัน1ครับ เวอร์ชัน วี ห ห นึ่ นึ่ ง ง วีหนึ่ง ครับผม รูปคลิปวิดีโอนี้มีความหมายกับภูวินยังไงบ้าง เมื่อกี้ปอนเขาเป็นคนบอกว่าเขาเป็นคนที่ชอบซื้อโทรศัพท์ที่กิ๊กเยอะที่สุดเพราะเขาไม่ชอบลบรูปเลยใช่ไหมครับ ครับ ผมคือขั้วตรงข้าม ผมเป็นคนที่ลบรูปตลอดเวลา ผมเป็นคนที่ด้วยความเซฟเนื้อที่ ครับผม ในโทรศัพท์ จะเป็นคนที่ถ้ารูปไหนเรารู้สึกว่ามันเป็นรูปแบบเปลืองหรือเกิน หรือมันไม่ได้มันเป็นที่แบบไม่ได้เป็นโมเมนต์สำคัญอะไร ถ่ายซ้ำๆในช็อต ใช่ เดียว ถ่ายซ้ำๆหรือว่าแบบรูปแบบถ่ายลง IG อย่างเงี้ยถ่ายมา100 รูปผมก็จะลบให้มันเหลือแบบ5-6 รูปครับผมซึ่งผมก็เลยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีรูปในโทรศัพท์ครับผมซึ่งตอนถ่ายคลิปเนี้ยมันน่าจะประมาณเกือบกลางเรื่องของการถ่ายทำ ใช่ ปลาบนฟ้าแล้วครับผม ปลาบนฟ้า ซึ่งผมก็เลยเพิ่งไฟล์เอาว่า ผมไม่มีรูปเลยหมายถึงว่าแบบผมเป็นคนที่ไม่ค่อยมีรูปในโทรศัพท์เลยคือแบบรูปตั้งแต่ผมมีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนก็คือแบบปีแบบ2016 2017อย่างเงี้ยจนถึงประมาณแบบช่วงนี้คือปี2020ผมมีอยู่แค่ประมาณแบบ500-600 รูปเองคือน้อยแบบน้อยมากๆสำหรับระยะเวลาแบบ 4-5 ปีครับผมแล้วผมเป็นคนที่แบบไม่ค่อยถ่ายรูปด้วยไม่ค่อยถ่ายรูปไม่ค่อยถ่ายวิดีโอคนนี้ยิ่งรู้เลยว่า ใช่ไม่เป็นคนไม่ชอบถ่ายรูป คือ ใช่ การที่ผมยอมถ่ายรูปเยอะขนาดนี้ในทุกวันนี้เนี่ยคือแบบเปลี่ยนมาเยอะ เปลี่ยน มาก เย ๆแล้ว ใช่ครับต่างจากผมนี่500 รูปผมมี 80,000 รูป เดี๋ยวนะ500กับ80,000เลยเหรอ ไม่เคยลบเลยใช่ครับใช่ ซึ่งพอไปเจอคลิปนี้เราก็รู้สึกว่าเราแบบเราเดินทางกันมาไกลแบบไกลมากเพราะว่า ไกลมาก ตอนนั้นมันยังมีความทำตัวกันไม่ถูก ทำตัวไม่ถูกครับ ไม่รู้ต้องทำอะไรยังไงเพราะว่าณตอนนั้นถ้าพูดตรงๆเป็นเพื่อนกันก็ยังไม่เชิง ใช่ครับใช่ เป็นพาร์ทเนอร์ยังก็ยังไม่ใช่ ถ้าพูดให้แบบเห็นภาพง่ายๆก็คือเหมือนเพื่อนร่วมงานในออฟฟิศที่เราไม่ได้สนิทด้วย ใช่ครับใช่ แต่อยู่ทีมเดียวกัน ใช่ใช่ใช่ฟิลนั้น ดังนั้นนอกจากแบบการแบบส่งงานให้กันการทำงานด้วยกันมันก็จะแบบถ้าจับ2 คนนี้มาอยู่ในห้องมันก็ไม่รู้จะคุยอะไรกัน จริง ซึ่งการเดินทางมันเลยมีความหมาย ครับ มากๆเพราะว่าเปลี่ยนไปเยอะมาก ใช่ จำได้ว่า เป คุ ลี่ ณ ยนไปเย ได้ อะ สัม มาก ภาษณ์ว่ามันมีจุดที่ทำให้สนิทกันมากขึ้นคือลองพักงานแล้วออกไปใช้ชีวิตแบบเพื่อนกันจริงๆ ครับ เดินทาง ใช่ นู่นนี่กันจริง ใช่ครับใช่ ๆอืม ซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันทำให้เราได้เห็นนะว่าแบบโหมากันโคตรไกลเล มาย กันโคตรไกลใช่ จากในคลิปที่แบบเก้ๆกังๆแบบไม่รู้จะต้อง ต้องทำยังไง คุยอะไรทำยังไงก็
ก็มาถึงวันนี้ได้ก็ถือว่าสุดยอดเหมือนกัน งั้นถามได้ไหมว่าในไอคนที่ชอบลบตลอดเวลาเลยฮะวิดีโอยิ่งกินพื้นที่มากกว่ารูปเพราะฉะนั้นทำไมคลิปวิดีโอนี้มันถึงยังถูกเก็บไว้ต้องมีความหมายอะไรไหมเพราะว่าผมเป็นคนไม่ลบวิดีโอครับผมเป็นคนไม่ชอบถ่ายรูปแต่ผมชอบถ่ายวิดีโอแล้วในโทรศัพท์ผมเนี่ยจริงๆแล้วจะมีแต่วิดีโอครับแต่น้อยครั้งมากที่จะมีตัวผมอยู่ในวิดีโอเพราะผมจะเป็นคนบันทึกดังนั้นหลายๆครั้งอะไรที่มันเป็น core memory ในโทรศัพท์ผมเนี่ยมันคือวิดีโอของเพื่อนของคนอื่นของคนใกล้ตัวเราครับแต่มันมักไม่ค่อยมีเราอยู่ในนั้นใช่เป็นฟีลแบบเราชอบถ่ายแบบเก็บ snap ใช่ครับใช่อย่างแบบเวลาอยู่กับครอบครัวเวลาอยู่ในกลุ่มเพื่อนหรือเวลาอยู่กับคนใกล้ตัวผมมักจะมีวิดีโอเพียบเลยครับแต่ว่าพอกลับไปเปิดดูบางครั้งก็แอบรู้สึกเศร้านิดนึงเพราะว่าไม่เห็นหน้าตัวเองมันไม่มีตัวเองอยู่ในนั้นเข้าใจเพราะฉะนั้นเราเริ่มเก็บใหม่เนี่ยวันนี้อีหน้าตัวเองเยอะๆครับผม จริงๆผมคล้ายๆกันนะคือเด็กๆก่อนที่ผมจะเข้าวงการบันเทิงผมเป็นคนไม่ชอบถ่ายรูปตัวเองเหมือนกันไม่ชอบถ่ายหน้าตัวเองเราจะถ่ายรูปแต่กับแบบเวลาเพื่อนเล่นกันอะไรแบบเนี้ยที่เริ่มมาถ่ายหน้าตัวเองที่มีอยู่ในกล้องด้วยก็คือเข้าวงการบันเทิงนี่แหละใช่ครับใช่ผมชอบคำที่คุณพูดเมื่อกี้นะบอกว่าไม่ค่อยมีเราแต่ในรูปนี้มีเรานะวิดีโออันเนี้ยครับผมก็เป็นหนึ่งในจุดเริ่มต้นอันน้อยแล้วก็จุดเริ่มต้นด้วยที่มีเราซึ่งเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆและผมอยากจะชวนเดินทางต่อไปเลยฮะในรูปที่2ที่คุณส่งมาเพราะว่าโอเคแฟนคลับคุณจะเห็นผมเชื่อว่าแฟนคลับของปอนคุณจะเห็นชีวิตของคุณ2คนผ่านซีรีส์ผ่านโซเชียลมีเดียผ่านการเติบโตมาแล้วฮะจนถึงปีนี้ครับปี2025ซึ่งผมเชื่อว่าเป็นปีโคตรมหัศจรรย์ของคุณมันมีทั้งผลงานซีรีส์มันมีทั้งแฟนคอนมันมีแบบการเดินทางไปต่างประเทศใดๆทำให้แบบโลกรู้จักคุณ2คนมากยิ่งขึ้นเนาะครับผมรูปต่อไปที่พี่โจให้โจทย์ไปฮะคือรูปที่บันทึกโมเมนต์ที่มีความหมายที่สุดในปีนี้2025ใช่ครับปอนส่งรูปอะไรมาเป็นรูปของผมเป็นรูปนี่เป็นแฟนคอนพวกเราเนี่ยแหละ3วันครับนี่ครับ3วันและเขียนแคปชั่นว่าการเติบโตแล้วกันแล้วมันเป็น3วันที่คอนเสิร์ตครั้งนี้ขึ้นเทรนด์อันดับ1ของโลก3วันติดต่อกันพระเจ้าใช่ผมก็ช็อกเหมือนกันครับช็อกเหมือนกันคือต้องพูดงี้ก่อนว่าเมื่อกี้นี้เราเห็นถึงจุดเริ่มต้นนะจนเดินทางมาถึงแบบสิ่งที่เป็นเรื่องน่าประทับใจที่สุดในปีนี้ซึ่งต้องบอกก่อนว่าอย่างพวกเรา2คนผมรู้สึกว่าเราเดินทางมาไกลมากๆทั้งในเรื่องแบบว่าความสนิทความสัมพันธ์แล้วก็การทำงานคือมันเป็นการเดินทางที่ค่อยๆแบบเติบโตขึ้นเรื่อยๆมันอาจจะไม่ได้แบบว่าโอ้โหแบบดีอะไรมากในวันนั้นอะไรเงี้ยแต่สำหรับผมรู้สึกว่าวันเนี้ยมันก็ดีที่สุดแล้วในตอนนี้ซึ่งผมก็เชื่อว่าในอนาคตมันก็อาจจะดีได้มากกว่านี้เหมือนกันนะครับใช่แต่ว่าถ้าพูดถึงรูปนี้มันเป็นรูปที่มันฟูลฟิลเพราะว่าพวกเรา2คนเพิ่งเคยมีโอกาสได้มีแฟนคอนครั้งแรกใช่เราเคยได้มีแฟนเดย์แหละเราเคยได้ไปคอนเสิร์ตร่วมกับคนอื่นๆแหละแต่ว่าเราไม่เคยมีแบบเป็นโมเมนต์ของพวกเราเองพวกผม2คนคือก่อนหน้านี้ทำงานกันหนักมากแล้วไม่รู้ว่าตอนเนี้ยแฟนคลับของพวกเราหรือคนที่รักพวกเรามีขนาดไหนหรือมีเยอะขนาดไหนครับใช่จนมาเนี่ยแฟนคอนเนี่ยแหละใช่ยังกังวลอยู่เลยว่าบัตรจะขายหมดหรือเปล่าวะตอนแรกสุดนะพอเขาประกาศเป็น2วันครับสำหรับผมนี่คือโมเมนต์ที่สวยงามที่สุดของปอในปี2025ครับเช่นเดียวกันนะครับผมว่ามันต่อเนื่องเลยเพราะรูปของภูวินของปอเนี่ยจะเป็นรูปบนสเตจบนเวทีความภูมิใจภูวินส่งรูปอะไรมาให้เราครับของผมเป็นรูปแฟนคอนเหมือนกันครับแต่เป็นรูปหลังเวทีหลังที่จบของวันที่3อันนี้ของวันที่3เลยอันนี้คือของวันที่3ครับผมแล้วก็ตั้งชื่อรูปไว้ว่าทุกอย่างกำลังจะเริ่มขึ้นทำไมถึงเขียนว่าทุกอย่างกำลังจะเริ่มขึ้นมันเป็นคำพูดที่ผมพูดกับปอนในวันที่จบวันที่3ครับหลังจากรูปนี้เสร็จหลังจากทุกอย่างค่อยๆคลี่คลายค่อยเหมือนแบบความเครียดความกดดันความกดดันไฮจากบนเวทีมันกำลังลงแล้วผมก็บอกก่อนว่าฟึงรู้ใช่ไหมว่าทุกอย่างของเราเนี่ยมันเพิ่งเริ่มจำได้เพราะว่าถึงแม้ว่ามันทำงานกันมา5 ปีแล้วแต่พวกผมรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยแหละมันเป็นโมเมนต์ที่อะไรหลายๆอย่างน่าจะกำลังเริ่มใช่ครับผมครับเพราะว่าหลังจากแฟนคอนก็คือช่วงที่ออนอยู่ตอนนี้ก็คือจะมีทั้งตัวซีรีส์ของพวกเรา2คนที่ออนอยู่ชื่อมีสติกับคุณทีแล้วก็ตัวผมกับตัวปอนมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือว่า
ความฝันของทั้งคู่จริงๆแล้วคืออยากเป็นศิลปิน ครับใช่ ถึงแม้ว่าจะได้มาทำงานแสดงก่อน ใช่ แต่ว่าความฝันแรกสุดเลยของปอนในการมาทำตรงนี้ก็คือการเป็นไอดอล ไอดอลใช่ครับ การเป็นนักเต้นการเป็นไอดอล ครับ การทำวง ครับ ส่วนของผมจริงๆแล้วก็ไม่ใช่การแสดงด้วยแต่ว่าการเป็นนักร้อง ครับ แล้วผมคิดว่าตัวผมกับตัวปอนน่าจะเหมือนกันอย่างหนึ่งคือมีหลายโมเมนต์ที่เวลาเราได้ดูคอนเสิร์ตของคนอื่น แล้วเราก็รู้สึกกับตัวเอง กับตัวเอง แต่ ใช่ อาจจะไม่ได้พูดออกมาว่ามันก็คงจะดีนะ ถ้าวันหนึ่งเราได้ไปยืนอยู่บนสเตจแบบนั้นบ้าง ใช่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  แล้วในวันที่มันมาถึง ผมก็กลับรู้สึกว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ใช่ แล้วทุกอย่างมันน่าจะเพิ่งกำลังเริ่มขึ้น ครับ ถึงแม้ว่าเราจะทำงานกันมา5 ปีแล้ว เราแชร์ความรู้สึกนี้ให้กันกับกันในกันไหมในวันนั้น โอ้ยแชร์ครับแชร์ แชร์ แต่เรายังไม่เคยพูดนะ ไม่เคยพูดมันคือเอา มันเหมือน งี้ย มันรู้กันอะแต่ว่ามันไม่เคยพูดนะ เพราะอย่างคำพูดเมื่อกี้เรื่องแบบความรู้สึกเวลาดูคนอื่นก็ไม่เคยพูดกันไม่เคยคุยกัน ใช่ใช่เอาตรงๆป่ะถ้าเป็นเมื่อก่อนพวกเรา2คนมานั่งสัมภาษณ์แบบเนี้ยเราจะมีแต่หัวข้อเดิมๆที่ต้องพูด ใช่ ขอบคุณกัน แล้วมันจะไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นแบบก่อนที่จะพูดวันนี้ ครับ เพราะว่า ใช่ พอ ใช่ เราผ่านเรื่องราวกันมาเยอะความสนิทมันมากขึ้นอ่ะมันมีไงแต่พวกเราจะไม่ใช่สายแบบเขาเรียกว่าพูดกันบ่อย มานั่งอวด มันเป็นปีละครั้งที่เราจะคุยกันเอง แต่เราจะไม่เคยพูดให้ใครฟังมันก็เลย ใช่ ไม่มีใครรู้ใช่ครับผมใช่ ครั ก็ บ คุยกันครับผมคือก็ขอบคุณกัน คืออย่างพวกเรา2คนเนยเป็นคนที่ร้องไห้ยากมาก ครับ ครับ แบบนี่ยิ่งภูวินนี่ผมสำหรับผมนะ เป็นคนเข้มแข็งมากแบบน้ำตานี่เห็นยากอ่ะ แต่ว่าคือผมรู้แหละว่าแฟนคอนวันที่3อะคือผมร้องไห้ทุกวัน ใช่ผมร้องไห้ทุกวันใช่แล้วคือแบบ ผมก็รู้แหละว่าวันสุดท้ายอ่ะอันเนี้ยเขาพยายามฮึบไว้เพื่อแบบให้มีคนหนึ่งที่อาจจะปล่อยออกมา แต่คนหนึ่งต้องเข้มแข็งไว้ พอลงมามันเป็นเหมือนการที่เราได้ปลดปล่อย ซึ่งผมเข้าใจถึงความรู้สึกนี้มากๆใช่ครับมันแทนคำขอบคุณได้แบบทุกๆ อย่างเลย เพราะว่าการเดินทางและความเหนื่อยที่เราทำงานด้วยกันมาทั้งหมดอ่ะมันเหมือนแบบวันนี้มันเพิ่งจะเริ่มต้นจริงๆอ่ะใช่ ก็ยังถามต่อว่าตอนที่ภูวินพูดว่ามึงรู้ไหมว่ามันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะในใจรู้สึกยังไง ตื่นเต้นผมรู้สึกท้าทาย เพราะว่าคือต้องพูดนี้ก่อนอย่างที่ปูวินบอกไปว่าเราทำงานด้วยกันมานานใช่ไหมมันจะเป็นฟีลว่ามันเป็นเหมือนการเก็บประสบการณ์แล้วกันในมุมมองของผมเพราะว่า ใช่ เราสอง ใช่ คนต่างลองผิดลองถูกมาเยอะเรายังเด็กกันมากในวันนั้นคือผมอายุ19ไอ้รูปแรกเมื่อกี้19กำลังจะ20มันเป็นช่วงถ่ายมกราผมจำได้ ผม16กำลังจะ17 ใช่ มันเป็นแบบอะไรที่ใหม่มากผมไม่รู้เลยไม่รู้ได้ว่าต้องทำยังไงต้องพัฒนาตัวเองยังไง จนมาถึงวันนี้ที่ถึงแม้มันอาจจะช้าหน่อยแต่มันเป็นการเริ่มต้นและการเดินทางที่ผมรู้สึกว่ามันพร้อมมากๆในช่วงนี้ของพวกเราครับ ตอนภูวินก่อนเข้ารายการพี่พูดคำหนึ่งจำได้ไหมว่ามันอาจจะมีบางเหตุผลที่แบบว่าทำให้เราไม่ได้เจอกันรอบแรกแล้วมาสัมภาษณ์ในวันนี้อะ ครับ พี่ว่านี่คือเหตุผลเว้ยเพราะว่าเราเจอกันวันนั้นอะรูปนี้ยังไม่เกิดขึ้น ใช่คือ ใช่ถ้าเจอวันนั้นเราจะไม่มีรูปนี้ ใช่ครับใช่ แต่ก็ดีนะที่มันมีรูปนี้ออกมา ใช่ เพราะว่ารู้สึกจริงๆว่านี่คือไฮไลท์ของปี 2025 ของเราสองคนจริง ใช่ครับ แล้วผมเชื่อว่าแฟนคลับคุณที่ดูตั้งแต่นาทีแรกตัวเนี้ยนั่งเช็ดน้ำตาไปแล้วเชื่อไหม ก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน มั่นใจเหมือนกันว่าเช็ดน้ำตาไปแล้ว ๆอืม ครับ ดีจังเลย มันเป็นเรื่องที่แฟนคลับไม่เคยรู้ผมก็พูดตรงๆกับผมก็เห็นแหละเวลาแฟนคลับเขาแซวพวกเราว่าแบบ ครับ ทำไมคู่เราถึงแบบหายไปไหนว่าเงียบจังเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าพวกเราแบบเหมือนพวกเราปลดปล่อยในการใช้ชีวิต แต่ในวันที่มันสนิทกันมากขึ้นมากๆแล้วมันก็มวลมันก็เปลี่ยนนะ มวล แล้ว มั มัน น เปลี่ ก็ ยน มันก็ไม่รู้ว่า จะอธิบายยังไงแต่ผมคิดว่าคนดูน่าจะรู้สึกได้ เมื่อไปดูสัมภาษณ์เก่าๆแล้วมาเทียบกับสัมภาษณ์ใหม่ ในวันนั้น เมื่อกี้คุณเกริ่นถึงมิสติหน่อยแล้วคุณทีมานิดนึงแล้วนะครับ ครับผม แล้วก็แน่นอนว่าเนี่ยวันนี้เรามาคุยในเรื่องนี้ด้วย ใช่ครับ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นไวรัลเหลือเกินกับหลายๆประโยค ครับ ในเรื่องนี้ฮะรีแคปหน่อยตอนนี้น่าจะเป็นEP ที่ออนของ Dear Myself ฮะกำลังเข้มข้นแล้วก็กำลัง ครับ ทอด ผม ยาวหน่อย ครับ การร่วมงานในครั้งนี้มันฟูลฟิลหรือทำให้คุณเติบโตในความสัมพันธ์หรือการทำงานยังไงบ้างกับเรื่องนี้ ม จริงๆแล้วเราสองคนไม่ได้ทำงานด้วยกันที่เป็นในเวถ่ายซีรีส์ปีกว่า เพราะว่าจำได้ว่าตอนนั้นจบ VR คือเรารักกัน ตอนนั้นกับตอนเนี้ยก็ไม่ได้สนิทกันขนาดนี้เหมือนกัน ซึ่งตอนนั้นจริงๆแล้วก็เริ่มสนิทแล้ว เริ่ นะ มสนิทแล้วมันเป็นเหมือนช่วง Deep Talk ขั้นที่เราเดินคุยกันเดี๋ยวน่าจะมีในนี้มั้งผมไม่แน่ใจว่าผมได้เอารูปนั้นมาหรือเปล่าแต่ตอนแรกผมก็มีรูปหลายรูปแหละแต่ว่าคือมันเป็นช่วงที่เราเคย Deep Talk กันแต่ว่าคุยเดินรอบสวนจำได้ปะ รอบสวน 2 ชั่วโมง สวนไหน เดินรอบสวนตรงที่ถ่ายทำมันเป็นช่วงที่แบบเรารอเปลี่ยนเซตเปลี่ยนซีนที่แบบไม่มีเราอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นมันก็
เป็นความรู้สึกอีกแบบหนึ่งพอ1 ปีต่างคนต่างแยกย้ายกันไปเติบโตภูวินไปเล่นเทสผมก็ไปถ่ายซีรีส์เรื่อง Leap Day มันเป็นเหมือนการแยกกันแบบทำงานที่ไม่ได้เล่นคู่กันจนกลับมาเจอครั้งเนี้ยยอมรับว่าเรารู้แหละว่าเราสนิทกันขึ้นแล้วผมคิดในใจว่าพอคนเรามาสนิทกันขึ้นอ่ะจะหลุดขำปะวะเพราะว่าปกติถ่ายซีรีส์ถ้าเกิดแบบก็แค่ทำงานมันก็จะเป็นฟีลแบบเหมือนเราต่างคนต่างยังไม่ได้รู้จักนิสัยกันดีขนาดนั้นอ่ะแล้วเวลาเราเล่นมันก็ยังไม่มีความแบบอารมณ์จ๊อกในนั้นนะครับ ใช่แต่พอวันนี้เราเหมือนเราเล่นซีรีส์แล้วเรารู้จักนิสัยกันดีขึ้นอ่ะก็กังวลว่าโอ้แล้วซีรีส์มันตลกอ่ะเราจะหลุดปะวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในช่วงการถ่ายทำผมแฮปปี้มากๆสำหรับเรื่องนี้ครับแล้วภูวินล่ะผมรู้สึกดีใจมากที่เราได้เบรกกันไปประมาณปีกว่าแล้วในการเบรกไปปีกว่าเนี่ยต่างคนต่างได้ไปเพิ่มสกิลการแสดงและเพิ่มสกิลอีกหลายๆอย่างใช่แล้วพอมันมาเจอกันอีกรอบเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าการทำงานด้วยกันมันสมูทขึ้นเยอะใช่ครับใช่ด้วยแรงที่มันไม่ได้เจอกันนานมันเลยอยากทำครับและต่างฝ่ายต่างเก่งขึ้นในสายตัวเองครับแล้วมันทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นใช่วันนี้ผมได้ฟังอะไรจากพวกคุณเยอะมากๆเลยอ่ะไม่เคยพูดที่ไหนเลยใช่ก็นั่นแหละครับ ชอบมากๆครับผมไม่ต้องสปอยอะไรกับซีรีส์เรื่องนี้เพราะว่ามันขึ้นเทรนด์ทุกครั้งที่มันออนแอร์เพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามจนกว่ามันจะจบผมเชื่อว่าจะเป็นซีรีส์ที่คุณรักอ่ะครับผมเพราะว่าแม้แต่ศิลปินดาราคนอื่นก็เอาพวกไวรัลของพวกคุณไปเล่นกันกันหนำซัมเมอร์เซลมากๆน่าจะชอบกันขอบคุณมากเพราะฉะนั้นในชีวิตเราไม่ได้เจอเรื่องแฮปปี้ทุกวันผมอยากรู้ว่าเวลาคุณ2คนเนี่ยแน่นอนมันเจอกันทุกวันเนอะคุณต้องเห็นความไม่สบายใจของกันและกันที่มันเกิดขึ้นระหว่างทางใช่คุณ2คนเวลามีเรื่องไม่โอเคไม่สบายใจเราแชร์ยังไงอ่ะเราเป็นแบบแน่นอนแบบเราเป็นผู้ชายเหมือนกันแบบเฮ้ยอะไรไหมหรือแบบเราช่วยเหลือกันทางด้านจิตใจยังไงบ้างถ้าเป็นผมจะตบไหล่แน่แล้วบอกว่าเอ้ยเป็นไรป่ะจะมาแบบคือเรารู้คือเราจะรู้ต่างคนต่างรู้ว่าถ้าเกิดอันนี้คนไม่สบายใจแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่าแต่ผมจะพยายามไม่ไปแบบไปฟอร์สหรือแบบไปบังคับว่าเป็นไรวะรีบบอกมาดิเพราะว่าเขาอาจจะมีเรื่องแย่ๆอยู่เราไม่อยากไปทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอึดอัดหรือกดดันเรารู้แหละเราเห็นแล้วก็รู้ใช่ไหมใช่ครับแต่ว่าถ้าวันไหนผมรู้สึกเหนื่อยจากเรื่องอื่นมาแล้วจะมาต้องมาทำงานด้วยกันผมจะจัดการความรู้สึกตัวเองให้ได้เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมไม่อยากเอามากระทบกับตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเหมือนกันใช่ครับแล้วในมุมของภูวินล่ะเวลาปอนเจอแบดเดย์มาเราทำยังไงส่วนใหญ่แล้วผมรอเขาเล่าเองฮะผมจะไม่ค่อยเหมือนที่ปอนพูดไม่ค่อยไปจี้หรือไปก้าวก่ายเท่าไหร่เพราะเรารู้สึกว่าไม่ใช่แค่ตัวปอนเองแต่ว่าทุกๆคนใช่ครับเมื่อเขาอยากเล่าเขาก็จะเล่าเองหรือบางเรื่องเขาก็ไม่ได้อยากจะเล่าให้ใครฟังเลยก็เป็นสิทธิ์ของคนคนนั้นแต่ว่ามันก็จะมีคำหนึ่งที่เรารู้กันก็คือว่าถ้าวันไหนใครเจออะไรมาหรือใครไม่ไหวหรือใครเหนื่อยก็จะบอกอีกคนว่าฝากด้วยนะวันนี้ฝากด้วยนะ เป็นคำที่ทรงพลังมากใช่คือแบบถ้าวันไหนมีใครพูดคำนี้ขึ้นมาก็จะรู้แล้วว่าโอเคเดี๋ยวฝากด้วยนะเพราะว่าบางทีการทำงานอย่างเงี้ยเราเป็นพูดตรงๆเราคือบุคคลสาธารณะแต่ยังไงเราก็คือมนุษย์เข้าใจครับพวกเราก็คือคนที่แบบโตมาเหมือนกับทุกคนบนโลกนี้เราต้องมีวันที่เป็น good day bad day อยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดวันไหนเราเจอ bad day มาแต่เราต้องเป็นคนที่ต้องเป็นคน entertain คนในสาธารณะเงี้ยเป็นเรื่องที่ยากมากเราก็จะคุยกันว่าเอ้ยมึงฝากด้วยนะฝากด้วยแล้วคำว่าฝากไว้นะเกิดขึ้นบ่อยไหมมันก็ไม่ได้บ่อยมากนะแต่ว่าเราไม่ได้บ่อยแต่ก็มีเรื่อยๆมันจะจำได้เลยว่ามันจะเป็นโมเมนต์ไหนแบบเอ้ยฝากด้วยนะเนี่ยอะไรเงี้ยลองสังเกตดูแล้วกันเผื่อใครดูถ้าไปตามงานแล้ววันไหนใครพูดน้อยๆอย่างเงี้ยแบบน้อยผิดปกติอ่ะวันนั้นแหละคือวันที่ฝากด้วยนะใช่ครับใช่ให้ฝากด้วยนะนั่นคือความหมายของการที่มีพาร์ทเนอร์ที่ดีนะครับผมเพราะว่าถ้าสมมติเราพูดคำว่าฝากด้วยนะแสดงว่าเราไว้ใจว่าไอ้ฝากนี้ได้ครับครับใช่ก็แล้วผมว่าเป็นความโชคดีของการทำงานที่ทำงาน2คนด้วยเพราะว่าบางครั้งถ้าเราทำงานคนเดียวอ่ะมันไม่มีใครให้ฝากอ่ะวันไหนเหนื่อยก็แค่ต้องสู้อ่ะแต่ว่าพอมันมีเพื่อนขึ้นไปทำงานด้วยปุ๊บมันยังมีอีกแรงหนึ่งที่ช่วยซัพพอร์ตเราได้ว่าแบบโอเควันนี้เราไม่ไหวฝากด้วยนะหรือวันนี้เพื่อนเราไม่ไหวก็โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวทำให้ได้ใช่มาถึงรูปต่อไปเป็นรูปที่พี่โจเฝ้ารอมากครับเลยเหรอครับใช่ครับเพราะรูปต่อไปเนี่ยเป็นรูปเดี่ยวของอีกฝ่ายที่เราถ่ายไว้แล้วเราชอบรูปนี้ที่สุดซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าคุณ2คนจำรูปของกันและกันที่ถูกถ่ายรูปนี้ได้หรือไม่ครับผมรูปที่ปอนถ่ายภูวินและรูปที่ปอนเป็นรูปที่ปอนชอบรู้สึกคือรูปอะไรครับนี่เป็นรูปวันเกิดครับเป็นวันเกิดเป็นสิ่งที่
ทุกคนรอคอยหนึ่งในรูปที่แฟนคลับจะชอบรอคอยกัน อ๋ออันนี้คือรูปที่ไม่ได้ลงป่ะ รูปที่มันจะเป็นจริงๆมันคือวิดีโอแต่ผมแคปมา เออ เป็นรูปที่ภูวินมาแฮปปี้เบิร์ธเดย์ผมหน้าบ้าน ครับ เป็นหนึ่งในรูปที่ผมไม่เคยปล่อยไปที่ไหน ใช่คือผมแค่รู้สึกว่ามันอะไรที่เราอยากลงคือเราอยากลงจากความตั้งใจจากความรู้สึกของผมเองผมไม่ได้อยากลงเพราะว่า ด้วยเจตนาแฝงหรือว่า เจ เห ต ตุ นา ผล แฝง อื่น ต้องบอกตรงนี้ก่อนเลยว่าผมสองคนพอเราสนิทกันเรารู้สึกว่าเราอยากจะให้สิ่งที่ออกไปทั้งหมดมันเป็นธรรมชาติ ครับ ผมไม่ได้อยากทำเพราะว่าผมฝืนที่จะต้องทำเพื่อที่จะเอา engagement อันนี้ผมพูดตรงๆนะคือเราแค่รู้สึกว่าอยากทำเพราะว่าให้อีกฝ่ายสบายใจเราสองคนสบายใจและมีความสุขและคนที่ได้รับมีความสุขเหมือนกัน ใช่ครับ อันนี้เป็นรูปที่ Happy Birthday ผมห เป็น น้า รูป บ้าน คุณภูวินกำลัง ใช่ ถือ ถือเค้ก เค้ก เค้ก ครับ รูป ผม รูปอะไร ใช่ค ฮะ รับ ค้ก เป็นรูปหมีครับ รูปหมี ครับผม ใช่ คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่ามันเป็นวันเกิดผมแหละ แล้วคือผมจะมีเพื่อนๆ พวกพี่นัทที่เป็นโคโลกราฟอะไรพวก โอ้ นี้ วัน ใช่ นั้น ไหม โคตรเดือด ใช่ต้องบอกก่อนเลยว่าบ้านผมอยู่ไกลมากนะ ครับ บางพลี ไกล อัน จ นี้ ริง อันนี้อยู่เกือบแฟชั่นไอแลนด์ที่เป็นอยู่เกือบวัชรพล เออ ซึ่งมันไกลมากในการ ต้องข้ามฝั่งอะ ในการมา ใช่ครับผม แต่คือก็มีการแบบแอบโทรมาหาแบบพวกเพื่อนๆผมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจะมาบอกว่าผมอยู่ไหน แต่ผมนั้นโชคดีอยู่กับพี่นัทพอดี แล้วผมก็รู้แล้วล่ะไอพี่นัทก็เป็นคนแบบเก็บความลับไม่ค่อยเป็นเขาก็จะมีความ ใช่ อึ้งเวลารับโทรศัพท์อะไรแบบนี้ใช่ครับใช่แต่ว่าผม ใช่ จะกลับบ้านอยู่แล้ว ก็เป็นเวลาพอดีที่ภูวินมาถึงก่อนด้วยมาถึงก่อนผมกลับบ้านด้วยตอนนั้นนะผม เอ้า จำได้ คือวันนั้น ต้องเล่าให้หมดด้วยว่า ใช่ คืออยู่ๆเขากระทันหันขึ้นมา คือเหมือนตามแผนเขาจะต้องแบบกลับบ้านแบบ4 ทุ่ม4 ทุ่มครึ่งเหมือนเขาบอกแม่เขาบอกเพื่อนๆเขาไปแล้วเขาจะกลับบ้าน4 ทุ่ม4 ทุ่มครึ่ง ครับ ตอนมา3 ทุ่มครึ่งอยู่ๆเพื่อนเขาโทรมาหาผมเฮ้ยแผนเปลี่ยนว่ะปอนจะไปพัทยา เอ้า ตอนนั้นเลยแล้วผมก็แบบเฮ้ยแป๊บนึงมึงจะไปพัทยาไม่ได้พวกกูเตรียมไว้หมดแล้ว หนีอยู่แล้ว ใช่ หนีอยู่ในมือแล้ว แบบ ใช่ มันอยู่ในมือผมแล้ว2คือผมเตรียมกับเพื่อนเขาไว้แล้ว แล้วเพื่อนเขาก็แบบไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันให้แบบฉุดปอนไว้โดยที่แบบไม่โป๊ะ ไม่โป๊ะคือด้วยความที่ตอนนั้นตอนแรกผมจะกลับดึกเพราะผมจะไม่ไปแต่พวกเพื่อนๆสมัยโรงเรียนบอกว่าก็ไปสิไปนั่งริมทะเลแบบฟิลวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปก็เลยว่าเดี๋ยวจะกลับบ้านก่อนแล้วให้เพื่อนมารับแล้วไป นี่พอดีโชคดีมาก ใช่ก็เลยโชคดีพอดี มากๆใช่แต่ว่าเป็นหนึ่งในรูปที่ผมรู้สึกว่าแฮปปี้มากๆเพราะสิ่งเนี้ยผมมั่นใจว่ามันไม่ได้เกิดจากการที่รู้สึกว่าต้องทำเพราะว่าการที่เราต้องทำเพื่อตอบสนองความต้องการของใครมันคือรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่มันทำจากใจอะไรเงี้ยมันเลยเป็นหนึ่งในความรู้สึกว่าเอ้ยเราแฮปปี้นะ อันนี้คือหน้าบ้านเลยปะ เป็นหน้าบ้านผมเลยครับ แล้วก็ภูวินถือเค้กจุดเทียนไป ใช่ ใช่ ครับ ครับ ใช่ โคตรไกลเลยผมยูเทิร์นผิด3 รอบด้วยพี่ ใช่ แล้วโมเมนต์ตอนเห็นเปิดประตูไปก็จะเจอรูปนี้หน้าเขาอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็ถ่ายวิดีโอไว้ ใช่ครับแล้วมีหมาผมด้วยที่แฟนคลับชอบแซวกันเป็นหมาผมนั่งอยู่ข้างๆ ซึ่งพวกผมมันไม่ได้ลงว่าไปแฮป ใช่ คนที่ลงคือแม่คุณ คือแม่ แล้วแม่เขา มีกล้องวงจรปิด ลงผ่านกล้องวงจรปิด คือ แม่ ใช่ แคปกล้องวงจรปิด คือตอนนั้น แล้วลง แม่ไม่ได้ลงมา แต่ว่าแม่จะมีแบบกล้องวงจรปิดเวลาดูว่ามีใครมาหน้าบ้านเพราะตอนนั้นมันก็มา2-3 ทุ่มแล้วเขานอนเร็ว ครับผม เขาก็เลยคงจะดูแหละคงขี้เกียจลุกมาแล้วว่าใครมาหน้าบ้านมีเสียงนั่นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ไหนๆดูแล้วก็โพสต์ไปสักหน่อย ใช่ใช่ใช่ครับใช่ แล้วทำไมรูปนี้ถึงมีความหมายที่สุดอะทำไมคุณถึงเลือกรูปนี้มา เพราะผมรู้สึกว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าคือมันเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าอย่างทุกๆปีวันเกิดเนี่ยมันก็จะเป็นตามธรรมเนียมไปตามระบบแหละอันนี้พูดตรงๆนะมันคือเหมือนแบบว่าอาจจะ คือเราก็แฮปอีกคนแหละ ใช่ แต่มันก็คือแฮปแบบที่ส่วนมากเพื่อนเขาแฮปกันอยู่แล้วอะห ใช่ มาย ค ถึ รั ง บ ว่าแบบ ใช่ การแบบแฮปลงสตอรี่แฮปลงไอจีแบบ ใช่ครับใช่ เพื่อนทุกคนเพื่อนทั่วไปทุกคนก็เราก็ทำแบบนี้กันอยู่แล้ว ใช่ครับใช่แต่นี่เป็นปีแรกไงคือผมก็เลยที่ผมไม่ปล่อยไปให้ใครเห็นเพราะผมรู้สึกว่าก็ความตั้งใจแรกของสิ่งเนี้ย ก็คือ ไได้ มาแฮป มันมาแฮปแต่ก็เข้าใจแหละว่าแบบว่าทุกคนก็คงอยากเห็นแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาดีๆที่แบบ เข้าใจครับ ที่ผมอยากเก็บไว้เอง ใช่วันนี้ขอบ ะไร คุณมากที่มาแชร์รู ใช่ ปนี้ ครับ แล้วเราจะได้ไม่เห็นที่มันชัดกว่ากล้องวงจรปิด ครับผม ใช่ ใช่เพราะว่า นี่ ทุกคน ใช่ จะเคยเห็นแต่กล้องวงจรปิด แต่ทุกคนจะชอบบอกว่ารูปที่ถ่ายจากมือถือปอนแหละเพราะกล้องวงจรปิดมันเป็นผมถือไงนี่ได้เห็นแล้วไง ได้เห็นแล้ว เอาจริงๆนะพี่ผมก็ยังไม่เคยเห็นนะที่ผม ใช่ เห็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ คุณเขียนแคปชั่นว่าอะไรนะ เป็นหยอกแฟนคลับ
แต่ว่าผมก็เอ็นดูแฟนๆทุกคนแหละเพราะเข้าใจว่าทุกคนเขาก็อยากเห็นอะไรอย่างนี้ใช่ครับใช่ครับเอ็นดูทุกคน รูปนี้ว่าเฉียบแล้วว่าเด็ดแล้วฮะ ครับ รูปที่ภูวินชอบที่สุดที่เขาถ่ายปอน อยากรู้เลยอันนี้ ตอนแรก เดาไม่ออกเลยอ่ะ คุณบอกผมว่ารูปทุกรูปที่คุณมี อ่า ผมจำได้แน่นอน ผมเชื่อว่ารูปต่อไปคุณน่าจะจำไม่ได้ โอเคเดี๋ยวรอดู โอ้โห กูว่ามึงจำไม่ได้ อันดับแรกจำได้ไหม จำไม่ได้เลยจำไม่ได้เลยอ่ะ อ่ะทำไมเป็นรูปนี้ครับภูวินเล่าฮะ คือตอนที่ถ่ายรายการเนี้ย คือผมก็พยายามนั่งไล่หารูปอยู่ครับผมว่าสำหรับแบบรูปของปอนผมมีอะไรบ้างเพราะว่าอย่างที่ผมบอกผมเป็นคนไม่ค่อยถ่ายรูป ครับ แล้วคือความโชคดีของสมาร์ทโฟนเดี๋ยวนี้อะเนาะมันเมมรูปตามชื่อได้ ใช่ ใช่ผมก็เลยแบบเข้าไปในชื่อปอนแล้วก็มันก็ หาดู ขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆไล่ดูค่อยๆไล่ดูค่อยๆไล่ดู แล้วก็มีรูปนี้ขึ้นมาแล้วเราก็แบบรูปนี้เนี่ยแหละเป็นรูปที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน รูปนี้แล้ววะ รูปนี้เหรอวะ จำไม่ได้ มีใคร เลย เคยเห็นมาก่อน for sure ร้าน เป็นร้าน ปาร์ตี้ ปาร์ตี้ใช่ครับ แห่งหนึ่ง ใช่ครับ ครับผมซึ่งเป็นครั้งแรกด้วยมั้งที่เราได้ไป ไปปาร์ตี้ ไป ด้วย ปา กัน ร์ตี้ด้วยกัน ใช่ครับใช่ ใช่ซึ่งเหมือนผมจำเหตุการณ์ exact ไม่ได้ครับผม ครับ แต่ผมจำได้เหมือนคร่าวๆว่าเขาเป็นคนชวนผมด้วยเขาเป็นคนชวนผมด้วยเขาไปกับเพื่อน แล้วคือทีนี้เนี่ยเราต้องเล่าให้ฟังก่อนว่า คือแต่ก่อนทั้งสองคนเป็นสายปาร์ตี้แต่ก่อนเดี๋ยวนี้ไม่แล้วเดี๋ยวนี้เหนื่อยละ เป็น past tense past tense เป็น past tense เหนื่อยแล้วเดี๋ยวนี้แต่ว่าแต่ก่อนเป็นสายปาร์ตี้แต่ว่าไม่ค่อยเจอกัน ไม่ค่อยเจอกัน เท่าไหร่เพราะว่าวันที่เขาว่างคือวันที่เราไม่ว่าง ครับ แล้ววันที่เราว่างก็คือวันที่เขาไม่ว่าง ใช่ แล้วก็ถึงไปก็ไปกับต่างคนก็ไปกับเพื่อนของตัวเอง ตัวเอง เขาก็ไปกับเพื่อนมปลายเขาเพื่อนมหาลัยเขา ใช่ครับ ผมก็ไปกับเพื่อนมหาลัยผม และนี่เป็นครั้งแรกที่เหมือนแบบเขาชวนแล้วเราก็เลยแบบเขาชวนเราก็ไป ครับ ซึ่งตอนนั้นผมจำได้ว่า น่า ไป แรง เสร็จ มาก ปุ๊บเนี่ย นอกจากไปร้านแล้วเพื่อนผมก็ไปแล้วด้วย ไปแล้วด้วย ผมก็เลยคิดว่าเพื่อนน่าจะจำไม่ได้ด้วยว่ามีสิ่งนี้แล้วผม จำ ก็ ไม่ เห็น ได้ แล้วผมก็เห็นแล้วผมก็แบบเป็นครั้งแรกที่ได้เห็นเขาในมุมใหม่ๆ ที่เราไม่เคยเห็น เพราะว่าอย่างที่บอกก่อนหน้านี้มันมีความเป็นเพื่อนร่วมงานสูง ครับ ครับ แล้วมันก็เลยแบบเหมือนเป็นครั้งแรกเลยที่ ปลดล็อกกันเลย เหมือนปลดล็อกกันเลย ใช่ครับ ใช่แล้วก็เราก็เลยรู้สึกว่าแบบแค่ถ่ายไว้แล้วก็ลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่ามีรูปนี้ในโทรศัพท์จนกระทั่งเปิดกลับมาดูแล้วก็แบบมันตลกดี แต่ชอบคำเมื่อกี้ว่าเป็นโมเมนต์ปลดล็อก ใช่ครับผมเหมือนเป็นครั้งแรก ครับ ครั้งแรกที่ได้ไปเที่ยวด้วยกัน ใช่แต่จริงๆแล้วพูดตรงๆนะเวลาเห็นรูปแบบเนี้ยรู้สึกดีนะเพราะว่ามันคือแบบมันได้เห็นว่าเฮ้ยเรามีรูปอื่นคือเราสนิทกันไงใช่คือบางทีเวลาเราทำงานด้วยกันเราจะไม่ค่อยเราถ่ายรูปคือมีแต่รูปงานอะผมรู้สึกว่ารูปแบบเนี้ยมันเป็นรูปที่แบบหาได้ยากแล้วผมโคตรแฮปปี้เวลาเห็นแบบเวลาเพื่อนถ่ายเลยเวลาคุณถ่ายจริงเห็นแล้วว่าเฮ้ยเราเคยมีโมเมนต์ได้ไปเที่ยวด้วยกันด้วยหว่าอะไรแบบเนี้ยเพราะปกติเราทำแต่งานกันไง เพราะฉะนั้น จริงๆดูรูปผมยังงงอยู่เลยว่าคือ กูถ่ายตอนไหนวะใช่ไหม มึงนั่งอยู่เฉยๆหรือมึงหลับจริงเนี่ย เพราะฉะนั้นการบันทึกผ่านรูปภาพจะมีความหมาย ครับผม นี่เพิ่งยังไม่จบเลยนะ ครับ เราจะไปรูปต่อไปไงครับปอนภูวิน รูปต่อไปเนี่ยเป็นรูปที่ผมเชื่อว่าเป็นรูปที่แฟนคลับรอคอย เพราะว่ามันเป็นรูปที่แทนถึงการเดินทาง 5 ปีของปอนภูวิน ครับผม ว่ารูปไหนที่มันในมุมของคุณสองคนเนี่ยมันจะเป็นรูปแทนการเดิน ครั ทา บ ง ผม การ ได้ ร่วม ครับ งาน 5 ปี ได้ครับ ปอนส่งรูปอะไรมา นี่รูปนี้ คือต้องบอกก่อนว่ารูปเนี้ยเป็นตอนแรกตอนที่ผมถามทางผู้จัดการเรื่องรูปเนี้ยตอนแรกผมเลือกมา8รูปเพราะผมเขียนว่ารูปตั้งแต่วันนั้นจนถึงปัจจุบันผมก็งงว่า มึงรูปมา8รูปเลยเหรอ 8 กูหารูปเดียวกูยังแบบคิด 8รูป ไม่ค่อยออกเลย ผมเอาตั้งแต่ผมเรียงมาเลยว่าจุดนี้เป็นจุดแบบเริ่มรู้จักกัน อันเนี้ยเป็นเริ่มแบบที่ไม่ค่อยสนิทกันเริ่มมาสนิทกันตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วที่มาเลือกรูปนี้ผมว่ามันเป็นไทม์ไลน์ช่วงที่ทำให้พวกเราเริ่มสนิทกันครั้งแรกจริงๆเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ถ่ายซีรีส์เรื่องเพื่อนนายแค่หนึ่งเดียวบวกกับถ่ายรายการ Little Big World ที่เป็นรายการคู่ของเรา2คนที่พวกเรา ใช่ ได้ไปถ่ายรายการด้วยกันได้นอนด้วยกันเลยทำให้มีโอกาสได้คุยกันในเรื่องอื่นว่านิสัยยังไงมีอะไรไม่ชอบปกติเป็นคนยังไงแล้วทำอะไรอย่างนี้ไปโอเคไหมถ้าเกิดทำอะไรผิดไปก็ขอโทษด้วยนะจริงๆในก่อนหน้านี้มันเป็นเหมือนช่วงที่เราแบบได้เปลี่ยนตัวเอง เคลียร์ใจ ใช่ก็เลยเลือกเป็นช่วงนี้แหละเพราะเป็นช่วงเพื่อนนายพอดีก็เลยเป็นการเปลี่ยนแปลงสำหรับผมครับ เขียนแคปชั่นว่า การเปลี่ยนแปลงครับ
มันเป็นช่วงที่เคลียร์ใจและเกิดการเปลี่ยนแปลงใช่ครับใช่ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะสำคัญนะในเรื่องการที่เราต้องเคลียร์ใจหรือว่ามีการแบบคุยกันดีฟทอล์กเพราะว่าผมรู้สึกว่าเราไม่ใช่แค่เพื่อนกันนะเราคือต้องทำงานด้วยกันมีหลายๆอย่างที่เราต้องแบบช่วยกันฝ่าฟันอุปสรรคมากมายคือแน่นอนว่าอยู่ด้วยกันมาตลอดเนี่ยทำงานมา5 ปีอ่ะมันต้องเจอเรื่องแย่เรื่องเหนื่อยเรื่องอะไรแบบนี้อยู่แล้วการเคลียร์ใจการคุยดีฟทอล์กกันอ่ะมันเป็นเหมือนการที่เราแบบได้แบบรีแคปตัวเองไปด้วยในตัวว่าสิ่งเนี้ยมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าจะได้แก้ไขปรับปรุงอะไรแบบนี้ก็คือนั่งหันเป็นรูปหันหลังอยู่ริมทะเลใช่แต่ผมว่ามันมูดดีผมชอบด้วยช่วงพระอาทิตย์ตกถูกไหมฮะใช่ครับใช่อย่างนั้นไปดูรูปของภูวินบ้างรูปที่แทนความหมาย5 ปีนี่ตื่นเต้นนะเพราะจำไม่ได้แล้วว่าวินส่งรูปอะไรมาเอาจริงๆว่าผมก็จำไม่ได้แล้วผมส่งรูปอะไรไปผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันอ๋อใช่ครับผมนี่เป็นรูปเกี่ยวกับอะไรครับก็ผมตั้งชื่อรูปไว้ว่ามาไกลเนาะมาไกลเนาะซึ่งก็มาไกลจริงๆใช่ครับใช่คือถ้าจะพูดถึงการเดินทางของเราในฐานะการทำงานคู่กันผมว่ามันคือการเดินเทรลครับคือพวกเรา2 คนเนี่ยไม่ได้เป็นคู่ที่มาแรงตั้งแต่ต้นหรือว่ามาเร็วเราไม่ได้วิ่งแข่งเราไม่ได้วิ่งสปรินต์ใช่ครับแต่เหมือนเราค่อยๆเดินตามทางขึ้นภูเขามันเป็นเทรลมันมีอุปสรรคมันมีความยากของมันแต่เราก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอันนี้ผมจำกันแม่นเลยครับผมซีรีส์เรื่องแรกของเราคือปลาบนฟ้าใช่ครับอีเวนต์คู่อีเวนต์แรกสุดของพวกเราคือ1 ปีหลังซีรีส์จบใช่ครับซึ่งปกติของคู่ทั่วไปคือมันต้องมีตั้งแต่ซีรีส์ออนระหว่างซีรีส์ออนด้วยซ้ำหรือว่าก่อนหน้านั้นแต่ว่าเราไม่เคยได้ไปออกงานที่ไหนก็เลยคู่กันจนกระทั่ง1 ปีหลังซีรีส์จบซึ่งมันถือว่านานมากๆแล้วณตอนนั้นเนี่ยเรา2 คนก็เพิ่งเริ่มเดินทางมาด้วยกันตัวเลขทุกอย่างมันคือตัวเลขออนไลน์ด้วยโควิดเรายังไม่เคยเจอคนจริงๆไม่เคยเจอคนเลยแล้วพอมันผ่านมาปีนึงแล้วมันก็ต้องยอมรับตามความจริงว่ามันก็เลยจุดช่วงเวลาพีคของที่ซีรีส์เรื่องแรกผลงาน1 ผลงานมันจะทำงานได้ครับดังนั้นคนที่มาเจอพวกเราเนี่ยมันก็น้อยมากๆแล้วเหมือนเราก็เลยค่อยๆเดินตามทางมาเรื่อยๆเดินขึ้นเขากันมาเรื่อยๆแล้วอันนี้เนี่ยคือตอนที่ซีรีส์เรื่อง2กำลังจะออนจำได้ว่าคือเพื่อนแค่1 เดียวเราไปแฟนมีญี่ปุ่นด้วยกันใช่ครับผมอันนี้คือตอนระหว่างออนครับแล้วก็เป็น1 ในงานแรกๆที่เราได้มาเจอทุกคนซึ่งไม่ใช่งานด้วยซ้ำก็คือเป็นการรวมพลที่สนามบินที่สุวรรณภูมิแล้วคนมาส่งซึ่งผมจำได้เลยตอนนั้นคนมาแบบ40 คน50 คนแล้วก็ดีใจมากๆที่ทุกคนมาเจอกับพวกเรา2 คนแล้วรู้สึกว่าตัดภาพมาทุกวันนี้เราเดินทางมาไกลมากเลยผมต้องพูดนี้ก่อนเลยว่าตอนแรก1 ในรูปอีเวนต์แรกของพวกเราอ่ะจะเป็นรูปที่คือถ้าเกิดไอ้รูปเมื่อกี้ที่ผมเปิดไปอ่ะมันเป็นการได้หลายรูปอันนั้นก็จะอยู่ในนี้เหมือนกันซึ่งอย่างที่ภูวินบอกเลยว่าพวกเรา2 คนไม่เคยมีอีเวนต์กันเลยเพราะด้วยสถานการณ์ณตอนนั้นหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยพอแบบซีรีส์มันจบไปนานแล้วบวกกับทำงานค่อนข้างลำบากด้วยในวันนั้นอ่ะมันเลยทำให้ทุกอย่างมันเริ่มแบบจางไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ยังสู้ต่อจนมาถึงเนี่ยรูปนี้ผมรู้สึกผมจำได้แม่นเลยแล้วจากแฟนคลับ40 คนในรูปที่ภูวินและกลายเป็นแฟนคอนล่าสุดอ่ะครับโอ้โหซึ่งพอเป็นแฟนคอนล่าสุดเราก็ประทับใจมากๆเหมือนกันแล้วก็รวมถึงการไปอีเวนต์หลายๆอีเวนต์ที่ยอมรับตามตรงมันมีบางอีเวนต์ที่คนเยอะกว่าในแฟนคอนอีกใช่อย่างตัวปอนเองเคยไปอีเวนต์ของน้ำหอมวาซาเช่ที่ประเทศไหนนะที่ใช่ที่อินโดนีเซียที่ทางห้างเขากระซิบบอกมาว่าวันนั้นคน10,000 กว่าคนกับ10,000 คนใช่เราต้องอยู่แป๊บเดียวแล้วออกเลยไปที่ห้างใช่ครับใช่ไปรอปอนแล้วมันไปเจอแล้วเราจาก 40-50 คนไปเจอแบบนั้นอ่ะครับเรามันทำให้เรารู้สึกว่าเรามาไกลกันมากๆใช่ครับใช่แต่มันเพิ่งแค่เริ่มต้นนะใช่ครับที่คุณพิมพ์ในรูปแรกๆครับผมเป็นรูปที่โคตรมีความหมายเลยก็เลยรู้สึกว่าอันนี้แหละมันคือสิ่งที่เป็นซัมมารีของการเดินทางของเราก็คือ
เราค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆไปใช่ครับ เราเดินทางมาถึงรูปสุดท้ายครับปอนภูวิน ครับ ปกติ ผม รายการเนี้ยมันชื่อรายการ Dear Myself ใช่ไหม ครับ รายการ ครับผม ที่สวัสดีตัวฉันคืออยากให้ชวนทุกคนมาเล่าเรื่องราว ใช่ ใน ครับ ชีวิตของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ครับ แต่รูปสุดท้ายครับที่เป็นคอนเซปต์นิดนึงว่าอยากได้เป็นรูปคู่ปอน ครับ ภูวินที่คุณ อืม อยากบอกกันและกัน ครับผม ความรู้สึกที่แบบอยากบอกกันและกัน ครับ รูปของปอนที่เลือกมา ซึ่งเป็นรูปที่แบบอยากจะขอบคุณ ครับผม อยากจะขอบคุณภูวินเป็นรูปอะไร ใช่คบนี่ ฮะ เป็นรูปวันรวมพลที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรที่สามย่านมิตรทาวน์งานหนังสือ โหล่าสุดเลย ใช่ล่าสุดเลย ไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ใช่ผมบอกเลยว่าทุกอย่างมันเชื่อมมากันหมด ผมเคยอยู่ในจุดที่ไปอีเวนต์แล้วคนมาน้อยๆอะไรแบบเนี้ยคือมันเคยเกิดสิ่งนี้ขึ้นค่อนข้างบ่อย แต่ว่าเราไม่ได้แบบจะต้องไปฟอร์สใคร ใช่ นะว่า ครับ มาหาเราเถอะแต่เรา ไม่ได้รู้สึก ว่า แย่ ไม่ได้รู้สึกแย่แต่ก็รู้แล้วแหละว่า มันแบบต้องใช้เวลานะ แต่ก็ไม่รู้เมื่อไหร่ ทั้งใน 2-3 ปีก่อนที่ผมไปออกงานที่ Central Embassy ตอนตรุษจีนหรือก่อนหน้านั้นอีกที่แบบที่ก็อีเวนต์ก็ไม่ค่อยมีอะไรอย่างเงี้ยพอหลังจากนั้นมันเหมือนกับว่าเราก็ทำใจได้แล้วเราก็รู้สึกว่าช่างมันเถอะหลังจากนี้เราตั้งใจทำงานพอ แล้วคือรูปเนี้ยมันเป็นรูปที่ตอนนั้นพวกเรา2 คนทำงานกันหนักมากกับซีรีส์มีสติหน่อยคุณทีที่เราถ่ายทำกันจนแบบไม่ได้เล่นโซเชียลแล้วเราก็ไม่รู้ได้ว่าสแตทหลังบ้านแฟนคลับเราเยอะขึ้นขนาดไหนแล้วเราแค่รู้สึกว่าช่วงจาก VR จบแค่อยากตั้งใจทำผลงานให้ดีที่สุด อยากให้คนชอบแค่นั้นแล้ว จนแบบอันเนี้ยมันเป็นเหมือนการรวมพลครั้งแรกของปีนี้ของพวกเรา2 คนใช่ ครับ ปกติเราจะมีงานดูหนังแหละแต่มันก็จะมีฟิกซ์ว่ากี่ที่นั่งอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าเนี่ยมันคืองานเปิดที่แบบ ครั้งแรก วมพล เลย ของพวกเราจริง ๆ ครั้งแรก อืม ซึ่งผมตกใจมากเหมือนกัน ใช่ ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ มันเยอะที่สุดในชีวิตพวกผมแล้วนะเอาพูดตรงๆนะในการรวมพลในงานเปิดผมรู้สึกว่า ในประเทศไทย ในประเทศไทยในที่ไทยเรา ส่วนที่พี่ถามว่าอยากจะขอบคุณอะไร ผมรู้สึกว่าอะไรครับก็ขอบคุณนะจะเคินๆหน่อยอะไรเงี้ยก็ขอบคุณเพราะว่าคือผมรู้สึกว่าอันนั้นเขาอาจจะแบบมีน้ำตา แต่อย่างที่ผมบอกว่าเป็นคนร้องไห้ยากมากๆ แสดงว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ทัชกับจิตใจมากจริง ๆ แต่มันเป็นน้ำตาที่ดีใจมันเป็นน้ำตาที่รู้สึกดีใจแต่เราก็รู้สึกว่าเราก็ดีใจเหมือนกันที่คนมาหาเยอะและบวกกับเพื่อนเรามีความสุขในวันนั้น สิ่งที่ ใช่รับ คุณ ใช่ ตลอดการเดินทาง 5 ปี ผมยังไม่ให้คุณขอบคุณตอนนี้ฮะ โอเค ไว้รอทีเดียว เราไปดูรูปของภูวินก่อน ได้ ว่า ได้ รูปคู่ที่มีความหมายและรูปที่คุณอยากใช้ขอบคุณปอนคือรูปอะไร ของผมอาจจะแตกต่างนิดนึงผมเป็นรูปนี้ครับ อ๋อ รูปอะไรรูปอะไร เป็นรูป เล่าให้ฟัง ที่ หน่อย ไปถ่ายรายการกันที่ต่างจังหวัด ครับ ครับผมเป็นรายการของพวกเราชื่อว่า Little Big World ใช่ ตอนนั้นไปอุดร อุดร ใช่ครับใช่ไปอุดร ซึ่งเป็นประมาณแบบเทป 2 เทป 3 ใช่ใช่ ของ ใช่ ของรายการนี้ แล้วเป็นครั้งแรกที่เราได้คุยกันแบบจริง ๆ จัง ๆ แล้วก็ได้เปิดใจคุยกัน อืม คือ ผมก็เลยตั้งชื่อรูปนี้ว่ายินดีที่ได้รู้จัก ครับ เพราะเป็นครั้งแรกจริง ๆ ที่ได้รู้จักอีก ใช่ ฝ่ายหนึ่งจริง ๆ ถึงแม้เราทำงานมาด้วยกัน อืม อันนี้พูดแบบ ได้พูด ไม่ได้ว่าเพื่อนนะ พูดได้จริงจังเลยผม พูดแบบ ซีเรียสมาก คือแต่ก่อนเนี่ย ผมรู้สึกว่าปอนเป็นคนแปลก อืม สำหรับตัวผมเองเพราะผมรู้สึกว่าแล้วผมก็คิดว่าปอนก็น่าจะรู้สึกว่าผมเป็นคนแปลก เพราะเรา2 คนคุยกันไม่รู้เรื่องเลย อืม ไม่รู้เรื่องแบบไม่รู้เรื่องเลย ใช่ ตอนสมัยก่อน ใช่ใช่ เพราะว่าเรา2 คนเป็นคนที่ mindset ต่างกันแบบต่างกันมาก ผมจะเป็นคนที่โลจิกจัดตรรกะจะจัดส่วนปอนเขาจะเป็นคนที่ passion จะจัด อืม ทำตามความฝัน อืม ครับ แล้วมันเลยทำให้ได้หลาย ๆ อย่างเนี่ย ในวันที่เราเด็กกว่านี้ อืม มันคุยกันไม่รู้เรื่อง ใช่ คือถ้าเจอกันเด็กกว่านี้โอ้ไม่รู้จะคุยกันยังไงเลย ใช่ครับผม เพราะว่าตัวผมก็เหตุผลมาก ๆ ตัวปอนก็passion สุด ใช่ ๆ ซึ่งไม่ได้มีสิ่งที่ผิดไม่ได้มีสิ่งที่ถูก ครับ แค่มันเป็นคนละสไตล์กันแล้วผมเป็นคนที่แต่ก่อนเนี่ยถ้ามีอะไรผมก็อยากจะคุยอยากจะเคลียร์อยากจะอะไร ซึ่งในหลาย ๆ ครั้งก็ไม่ได้คุยกัน ไม่ได้คุยกัน แล้วผมก็เลยมาถึงจุดที่ตัวผมก็ไม่คุยก็ไม่เป็นไร มันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบไม่คุยก็ไม่เป็นไร แต่การที่ได้ไปถ่ายรายการต่างจังหวัดด้วยกัน แล้ว ได้คุยกัน อยู่ในกระท่อมเล็ก ๆ จำได้เลยเป็นแบบบ้านเล็ก ๆ กระท่อมเล็ก เล็กๆใช่ ๆ แล้วก็มีอยู่ห้องเดียว แล้วมันนอนอยู่ด้วยกัน2 คน มันก็เหมือนถูกบังคับคุยกันโดยปริยาย ใช่ แล้วมัน ครั ทำ บ ให้เราได้รู้จักอีกฝ่ายหนึ่งมากขึ้น ครับ แล้วผมจำได้ว่ารูปนี้คือ
รูปที่ก่อนจะคุยกันถ้าจะสังเกตคือทั้งสองคนใส่หูฟังอยู่แล้วผมส่งรูปนี้ให้เพื่อนอันนี้ผมจำได้แม่นเลยผมส่งรูปนี้ให้เพื่อนแล้วผมถามเพื่อนผมว่ากูคุยเลยดีวะ จริงๆมันคือสถานการณ์นี้จริงๆว่าผมแบบผมไม่รู้จะเริ่มยังไงผมไม่รู้จะคุยยังไงเพราะมันถูกบังคับมาอยู่ในสถานการณ์ที่ แบบมัน ก็รู้ว่ามันก็ควรจะคุยกันแหละมันเป็นโอกาสที่จะคุยกันแล้วถามว่าเราอยากคุยไหมเราก็อยากคุยแต่ว่าเราไม่รู้จะคุยอะไรกับอีกฝ่ายใช่แล้วกลายเป็นว่าพอได้คุยวันนั้นมันเหมือนได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับอีกคนนึงแล้วก็ไม่รู้คุณรู้ตัวไหมแต่ผมรู้สึกว่ากำแพงคุณก็ลดลงมาเยอะเหมือนกัน ลดลงเยอะเลยแหละผมพูดเลยว่าคืออันเนี้ยมันเป็นช่วงใกล้ๆกับที่จะถ่ายเพื่อนายรูปเมื่อกี้ที่พันหลังที่ผมเลือกที่จะเอามารู้สึกเหมือนกันเลยรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ไลฟ์สไตล์คนละอย่างกับผมมากถ้าเกิดไปเจอสัมภาษณ์เก่าๆเราจะเคยพูดได้แค่ว่าเป็นคนมีไดรฟ์มีแพชชั่นเป็นคนอันนี้มีความแบบตั้งใจทำงานมีแค่นั้นเพราะว่าเราความง่ายของตรงนั้นคือมันหาตรงกลางง่ายจริงๆนะพี่หมายถึงว่าการที่2คนมันต่างกันมากอ่ะเพราะว่าตรงกลางมันใหญ่มากมันเลยหาตรงกลางง่ายแล้วมันก็เลยใช้ชีวิตร่วมกันก่อนหน้านี้มันใช้ชีวิตร่วมกันง่ายครับแต่มันก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องไปเปิดใจให้อีกคนหนึ่งเท่าไหร่ครับตอนแรกๆอ่ะผมอย่างที่บอกว่าเราเริ่มทำงานด้วยกันอ่ะต่างคนต่างคุยกันไม่รู้เรื่องด้วยส่วนหนึ่งแต่ผมมีความคิดนะว่ากูจะต้องทำยังไงดีวะถึงจะเข้ากันได้แต่ก็จะรู้สึกว่าไม่รู้ว่าต้องเริ่มจากตรงไหนอะไรแบบเนี้ยแต่ตอนนั้นมันก็เข้ากันได้นะหมายถึงว่ามันไม่ใช่เข้ากันไม่ได้นะแต่เพียงแค่ว่ามันรู้ว่าในหน้าที่จะต้องทำอะไรและมันทำได้ดีด้วยครับแต่นอกเหนือจากการทำงานไม่รู้อะไรเกี่ยวกับกันเลยใช่สิ่งหนึ่งเลยในการทำงานคู่กันสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าอย่างในวันที่เราไม่สนิทกันเลยก็มีคนเคยมาเตือนเคยมาบอกว่าก็ทำงานด้วยกันก็ได้นี่คือชีวิตจริงอาจจะไม่ต้องสนิทกันแต่ว่าแค่ทำงานให้มันดีก็ได้นี่ใช่ใช่แต่ผมรู้สึกผมไม่ชอบผมเป็นคนทำงานแล้วผมใช้ใจคือผมรู้สึกว่าผมไม่สามารถทำได้ถ้าเกิดชีวิตจริงเราไม่สนิทกันเราต้องทำงานซึ่งโชคดีที่ในเนื้อแท้เรา2คนเป็นแบบนี้ทั้งคู่เป็นแบบนี้ทั้งคู่คือเป็นคนที่ชอบคนจริงใจทั้งคู่ชอบคนจริงใจใช่แต่ว่าเพียงแค่ว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยมาคุยกันเรื่องนี้ใช่ครับแล้วพอเหมือนเริ่มได้สัมผัสสิ่งนี้จากกันและกันก็เลยง่ายขึ้นเยอะคุณเชื่อไหมว่านี่เป็น Dear Myself EP 1ที่ผมทำงานน้อยที่สุดเลยป่ะผมมีโอกาสพูดน้อยมากๆเลยผมนั่งฟังคุณตลอดเวลาอ๋อเหรอใช่ผมเหมือนคุณแบบคุณนึกอะไรออกคุณว่าใช่ที่ผมถามน้อยมากเลยวันนี้จริงๆเป็นสิ่งที่ผมอยากเล่าให้คนฟังมานานแล้วเหมือนกันคือมันจะเรียกว่าอวดไหมก็ไม่รู้แต่ว่าคือผมแค่รู้สึกว่าอยากให้คนรู้ว่าจริงๆแล้วคู่เรา2คนเป็นแบบนี้ครับใช่ครับบางคนเขาไม่เคยรู้เลยจริงๆแบบอย่างสมมติถ้าใครเป็นแฟนคลับเราคนที่เข้ามาใหม่เขาอาจจะอยากรู้อยู่แล้วว่าแบบทำไมถึงคู่นี้ถึงดูสนิทกันเกิดอะไรขึ้นหรือคนที่อยู่มาก่อนก็จะมีความรู้สึกว่ามึงไปทำอะไรกันมาใช่ที่จะบอกว่าแบบทริปนี้เกิดอะไรขึ้นทำไมทำให้แบบดูแบบเหมือนสนิทกันมากขึ้นอะไรแบบเนี้ยซึ่งหนึ่งในพวกนี้มันคือเรื่องหนึ่งในการที่ทำให้พวกเราได้เกิดความสนิทกันมากขึ้นแต่จริงๆมันมีรูปมากกว่านี้ครับใช่แต่ว่าคือเราก็หยิบมาเป็นประเด็นที่มันแบบใหญ่ๆหลักๆผมว่าหลายรูปในวันนี้มันทำให้เราเห็นกำแพงที่มันลดลงของคุณ2คนและกลายเป็นปอนภูวินในวันนี้ผมยังไม่ลืมคำถามสำคัญของรูปเมื่อกี้ครับคือสิ่งที่คุณมันจะอาจจะเป็นคำถามคีเช่นะคำถามแต่ว่าผมรู้สึกว่าแบบเวลาเราเป็นศิลปินเราไม่ต้องขอบคุณคนทั้งโลกเลยขอบคุณคนนั้นขอบคุณคนนี้แต่สิ่งสำคัญคือคนที่อยู่ข้างๆที่ทำงานด้วยกันสิ่งที่ปอนอยากขอบคุณหรืออยากบอกภูวินที่สุดในวันนี้และสิ่งที่ภูวินอยากบอกปอนที่สุดวันนี้คืออะไรครับต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าเวลาที่ผมจะทำอะไรอย่างเงี้ยผมจะไม่ลืมขอบคุณคนข้างๆเพราะผมรู้สึกว่าเป็นเพราะคนข้างๆถึงทำให้เรามีวันนี้อันนี้ผมจะพูดกับภูวินตลอดเลยก็คือว่า Day 1ต้องขอบคุณมากๆจริงๆที่อดทนเพราะว่าวันนั้นผมรู้สึกว่าตัวผมเองก็ไม่ใช่คนที่แบบมีสติที่ดีมากเท่าไหร่หมายถึงแบบคืออาจจะเป็นฟีลแบบมันเราอาจจะไม่ได้โฟกัสเราอาจจะมองเราเด็กเราอาจจะมองในเรื่องของตัวเองมากกว่าคนอื่นจนวันที่เราผ่านการดีฟทอล์กเรื่องราวต่างๆมามากมายจนวันเนี้ยที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยพอเราเมื่อกี้เห็นแล้วก็ทำให้นึกถึงบรรยากาศทุกอย่างตอนนั้นได้หมดเลยเรารู้สึกว่าเราอยากจะขอบคุณมากๆจริงๆเพราะว่าเวลาขอบคุณนะเขาต้องขอบคุณกันครับไม่ได้ขอบคุณอ๋อเหรอโอ้ยครับผมก็แบบก็ขอบคุณมึงมากๆจริงๆเพราะว่าคือก็รู้อยู่แล้วว่าเรา2คนแบบต่างคนต่างแบบเดินทางกันมาไกลเขินว่ะอะไรอย่างเงี้ย เรา2คนแบบต่างแบบเดินทางกันมาไกลในหลายๆเรื่องแต่ก็ขอบคุณมากๆที่แบบ
ไม่เคยทิ้งกูเลยเหมือนกันทั้งในเรื่องที่แบบเราอาจจะเคยแบบมีเรื่องที่มันแบบเข้ากันไม่ได้อาจจะเคยมีปัญหาคอนฟ lict ที่นี่อาจจะทำไม่ดีใส่อะไรอย่างเงี้ยจำได้อยู่แล้วแหละลึกๆในใจอ่ะแบบวันนั้นก็เขาต้องขอบคุณมากๆที่แบบยังให้อภัยกันในเรื่องแย่ๆที่เคยทำใส่แล้วก็ยอมที่จะเขาเรียกว่าอะไรผ่านกำแพงของเรา2 คนที่เคยมีในวันนั้นวันนั้นเราอาจจะถ้าเกิดเป็นคนอื่นอาจจะแบบทิ้งกันไปแล้วก็ได้อะไรแบบนี้แต่ว่าก็ขอบคุณมากที่มึงยังแบบยังอยู่จนวันนี้แล้วเข้าใจกันจริงๆแล้วก็สนิทกันจริงๆที่แบบพอทำงานหลายๆงานอย่างเงี้ยมันเป็นฟีลแบบมันแฮปปี้มันสบายใจมากๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็นั่นแหละครับเขินนะนั่นแหละคุณวินแล้วครับเดี๋ยวค่อยพูดต่อนะครับครับหรือยังมีอีกเหรอไม่เหรอก็มีอีกเดี๋ยวรอเขาพูดก่อนคุณวินครับอย่าบอกอะไรปอนครับ คือผมเป็นคนตรงข้ามปอนอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าข้อเสียของผมอย่างหนึ่งคือผมมักจะเป็นคนที่เวลามีคนใกล้ตัวแล้วผมจะชอบไม่นึกถึงคนใกล้ตัวเข้าใจครับเพราะมันคือคนที่อยู่ใกล้ตัวเราแล้วเราคอมฟอร์ตเข้าใจครับและหลายๆครั้งเราจะละเลยคนใกล้ตัวก็อาจจะไม่ได้ขอบคุณคนใกล้ตัวเท่าไหร่แต่ก็อยากให้รู้ว่าขอบคุณมากๆที่อยู่ด้วยกันแล้วก็อยู่ด้วยกันมาได้นานขนาดนี้ใช่มีหลายๆครั้งที่เรา2 คนเจออะไรหลายๆอย่างที่อย่างที่คุณพูดถ้าเป็นคนอื่นไม่ใช่แค่ตัวผมแต่ตัวคุณด้วยก็สามารถเดินออกจากการทำงานคู่ได้เลยหลายรอบซึ่งมันไม่ใช่แค่คุณอาจจะพูดว่าขอบคุณที่ผมไม่เดินออกแต่ผมก็ต้องขอบคุณคุณเหมือนกันที่คุณไม่เดินออกเพราะว่าเข้าใจจริงๆว่าความอดทนกับความเป็นจริงของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันแล้วผมก็โชคดีมากที่คุณทั้งอดทนแล้วก็ทั้งอยู่กับตัวผมมาได้ถึงทุกวันนี้ก็ขอบคุณจริงๆที่ฝ่าฟันอะไรกันมาหลายอย่างแล้วก็ได้ปรับความเข้าใจกันจนถึงทุกวันนี้ที่เราได้สนิทกันแบบขนาดนี้ซึ่งหลายๆอย่างเราบอกได้เลยว่ามันไม่ง่ายแล้วมันก็มีเรื่องแปลกหลายๆอย่างด้วยที่ในชีวิตนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะไม่เคยเจอจริงแล้วตอนผมเจอผมก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันแล้วผมเชื่อว่าคุณก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันใช่แต่ว่าการที่เราได้ผ่านกันมาในทุกเวอร์ชันตั้งแต่ตัวเรา2 คนในเวอร์ชันแรกตัวเรา2 คนในเวอร์ชัน2ผมว่าคุณรู้ดีว่าผมพูดถึงเฟสอะไรบ้างรู้เราในเวอร์ชัน3ในเรามีหลายเวอร์ชันหลัง VR เวอร์ชันก่อนคุณทีครับสิ่งที่ดีก็คือว่าอย่างน้อยไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นวันถัดมาเราก็ยังมาเจอหน้ากันได้ใช่ก็ขอบคุณมากๆที่อยู่ด้วยกันมาทุกเวอร์ชันจนถึงทุกวันนี้จริงผมมีพูดอีกสมมติกล้องไม่ได้จับสมมติแต่ว่าก่อนนะแต่สมมติอะไรแต่ว่าคือแบบถ้าเกิดผมรู้สึกว่าถ้าผมพูดแบบมีกล้องอยู่หรือมีอะไรอยู่ถ้าผมรู้สึกอย่างนั้นมันจะทำให้ผมไม่ค่อยกล้าพูดนะแล้วหนึ่งแล้วกล้องมันก็ยังอยู่มันเป็นการรีมายตัวเองครับผมอย่างเมื่อกี้นี้ที่คุณบอกว่าอดทนอะไรแบบนี้คือผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เรียกว่าอดทนอย่าบอกมึงก่อนเลยนะคือวันแรกเราอาจจะเข้ากันไม่ได้จริงๆในเรื่องของการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับเมื่อก่อนนี่อาจจะเรียกว่าความอดทนก็ได้แต่สุดท้ายแล้วมันคือความเข้าใจมากกว่าเพราะว่าคือรู้สึกว่าการที่เราทำงานด้วยกันเราไม่มีทางบอกได้ว่าต้องมาเข้าใจกู 100% หรือกูต้องเข้าใจมึง 100% แต่มันคือการที่แบบรู้สึกว่าต้องเข้าใจกันจริงๆเนาะเพราะว่าเหมือนแบบอย่างกับน้องชายหรือกับแม่อะไรเงี้ยเราก็ยังมีทะเลาะเลยขนาดเรายังคาดหวังเลยว่าให้เขามาเข้าใจเราอะไรเงี้ยซึ่งสุดท้ายมันก็ไม่ได้ผมก็เลยเทคจากความรู้สึกคนรอบตัวที่ผมรักทุกคนมากับผมเองกับภูวินเหมือนกันอะไรเงี้ยว่าแบบว่าแล้วยิ่งเราทำงานด้วยกันเราต้องอยู่ด้วยกันอีกนานมากๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าอยากจะบอกไว้ว่าทุกสิ่งอย่างที่ทำมันไม่ใช่สิ่งที่ฝืนเลยมันคือสิ่งที่แบบอยากทำจริงๆไม่ได้ทำเพื่อสนองนิดของความต้องการของใครอันนี้พูดตรงๆสมมติมีกล้องอยู่ใช่
คือสิ่งที่ทำทุกอย่างมันไม่ได้ทำเพื่อว่าไปทำให้ความคาดหวังของใคร แต่เป็นสิ่งที่กูอยากทำให้จริงๆเช่นแบบทุกอย่างเวลานึกถึงอะไรเงี้ยแค่รู้สึกว่าถ้าเกิดแบบวันนี้มึงอารมณ์ไม่ดีมาถ้ากูเบียวใส่แล้วทำให้มึงหัวเราะหรือยิ้มได้มันก็คือจะทำให้มูดทุกอย่างมันมีความสุขมันจะไม่เครียดอยากทำให้แบบทุกๆอย่างมันดีอะไรแบบนี้ใช่ครับนี่คือความรู้สึกของผม สารภาพจากใจจริงนะมันบียอนกว่าที่ผมคิดว่าจะคุยกับคุณ2คนมาไกลมากๆเลยอะ ครับ เหรอครับ มาที่ท้องวันนี้เป็นไงบ้างครับ โอ้สนุกดี ต้องบอกเขาตื่นเต้นมากนะตอนแรกเพราะว่า ใช่ มันมีอะไรแบบนี้แหละที่อยากจะพูดแต่คืออยู่ดีๆจะให้แบบอยู่ดีบอกเฮ้ยมึงกูแบบซึ้งใจ ขอบคุณนะ ว่ะ ที่อดทนกันมา มันเหมือนกับไม่ใช่พี่ มันก็ไม่ใช่คือมันรู้อยู่แล้วในใจลึกๆว่าแบบว่าเราผ่านอะไรกันมาบ้างแต่อยู่ที่ว่าเราจะ มีโอกาสได้พูดไหม ใช่คือจริงๆแล้วอันนี้ก็พูดตรงๆว่ามันก็จะมีเพื่อนๆหลายๆคนที่มาถาม เช่นแบบอย่างเอสอะไรอย่างเงี้ยที่เล่นคุณทีเหมือนกันเราจะเจอกันบ่อยอย่างตอนนั้นที่เรามีไลฟ์กันแล้วก็แบบ ใช่ เพราะว่าเอสก็ถามว่าแบบเจอร์นี่ของคู่มึงเป็นยังไงบ้าง นี่ก็จะเล่าแบบนี้เลยว่าวันนั้นอาจจะเข้ากันไม่ได้ แต่วันเนี้ยมันดีมากๆมันแฮปปี้มากมันมีความสุขมากๆเลยคือรู้เลยว่าแบบอยากเดินทางไปด้วยกันต่อเรื่อยๆนะครับใช่ที่ผมจะชอบพูดในทุกๆที่อย่างที่ภูวินบอกไปในหนังสือเล่มนี้ว่ามันเป็นแค่จุดเริ่มต้นหลังแฟนคอนแต่หลังจากนี้คือเราก็จะช่วยกันจริงๆ คำเมื่อกี้เป็นคำปิดของผมนะ วันแรกอาจจะเข้ากันไม่ได้ แต่วันนี้อยากเดินต่อไปกันเรื่อย ครับ ๆสวยเลยเฉยเลย สวยเลย ขอบคุณปอนกับภูวินมากๆที่ให้เกียรติมาเดียไมเซลนะครับผมเชื่อว่า ผม การที่เราพลาดกันไปในครั้งแรกอาจจะมีเหตุผลของมันจริงๆครับผม ทำให้เจอในวันนี้ ครับผม หวังว่าคุณจะแฮปปี้ด้วยที่มาเจอกันอีกครั้งในวันนี้นะครับ ครับ ภูวิน ผมขอบคุณมากเลยครับผมที่รอผมนะครับ ผมขอโทษด้วย กับครั้งที่แล้ว แต่ว่าไม่เป็นไรถือว่าเราได้อะไรใหม่ๆ ได้อะไรใหม่ อืม ๆ ได้โมเมนต์ใหม่ๆ เพิ่มขึ้นด้วย ครับผม ใช่ครับ เช่นเดียวกับผู้ชมเดียไมเซลแล้วก็แฟนคลับของปอนภูวินครับผมเชื่อมากๆว่า EP นี้จะเป็น EP ที่คุณสมหวังและมีความสุข ที่จะได้ดู ครั สั บ กทีฮะแล้วก็ขอบคุณที่ส่งอินบ็อกซ์มาหาทางแพลวแม็กอยู่เรื่อยๆว่าอยากให้ชวนคุณ2คนมาพูดคุยดิฟช็อคในวันนี้นะครับ ครับผม เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแพลวแมกกาซีนนะครับเพราะว่านอกจากเดียไมเซลแล้วยังมีอีกหลายรายการที่จะให้คุณมีความสุขในรายการของแพลวแมกกาซีนนะครับเรามีพอดแคสต์ด้วยนะครับไปฟังในแพลวพอดแคสต์ด้วยเช่นเดียวกัน วันนี้ผมขอบคุณปอนภูวินมากๆผมทำงานน้อยมากเลยผมถามกัน4-5 คำถามแล้วคุณก็คุยกันไปเรื่อยๆอย่างมีความหมาย ครับ คุณมาอีกครั้งครับแล้วเราคิดว่าคงเจอกันอีกใช่ไหมนะ หวังว่าครับผมหวังว่าสนุกครับสนุก ได้ครับเชิญได้เสมอฮะ ขอบคุณมากครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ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 สวัสดีค ไฟ รับ นอลี่ครับ อุ๊ยขอบคุณครับพี่ ขอบคุณมากครับ โอ้ยขอบคุณมากครับ ใช่เป็นเพราะคนข้างๆ ถึงทำให้เรามีวันนี้ อันนี้ผมจะพูดกับภูวินตลอดเลยก็คือว่าก็ขอบคุณมากที่มึงยังอยู่จนวันนี้แล้วเข้าใจกันจริง ๆ แล้วก็สนิทกันจริง ๆ ที่แบบพอทำงานหลาย ๆ งานอย่างเงี้ยมันเป็นฟีลแบบมันแฮปปี้มันสบายใจมากๆอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละครับเขินนะนั่นแหละอย่างน้อยไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น วันถัดมาเราก็ยังมาเจอหน้ากันได้ ใช่ ก็ขอบคุณมากๆที่อยู่ด้วยกันมาทุกเวอร์ชันจนถึงทุกวันนี้ อืม